ชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่านอกจากมนุษย์เราในปัจจุบันที่เรียกว่าโฮโมเซเปียนส์แล้วเนี่ยยังมีมนุษย์ชนิดอื่นๆอีกมากมายที่เป็นเพื่อนร่วมสายพันธุ์ของเราจากยุคและพื้นที่ต่างๆในโลกหนึ่งในนั้นที่ได้ยินการพูดถึงกันค่อนข้างบ่อยเลยก็คือ Homo neanderthalensis หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า Neanderthal ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงไล่ๆกับพวกเราชาวเซเปียนในตอนต้นค่ะว่าแต่พวกเขาเป็นใครทำไมถึงมีแค่ Neanderthal ที่ได้รับการกล่าวถึงกันค่อนข้างบ่อยพวกเขาต่างจากพวกเรายังไงและทำไมถึงได้ชิงสูญพันธุ์ไปก่อนล่ะถ้าทุกคนก็สงสัยอะไรแบบนี้งั้นวันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะNeanderthal หรือว่า Homo neanderthalensis เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์โบราณที่มีชีวิตอยู่ในแถบยูเรเชียเมื่อราวๆ 400,000 ถึง 40,000 หรือบางแหล่งก็บอกว่า 30,000 ปีก่อนค่ะพวกเขามีร่างกายที่สูงใหญ่กำยำแข็งแรงและสมองของพวกเขาก็มีขนาดใหญ่ด้วยเช่นกันมนุษย์Neanderthalนั้นมีทักษะหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์การประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมาจากการใช้หินกระดูกและไม้แล้วก็คล้ายๆกับพวกเราค่ะคือการเป็นอยู่ของพวกเขาก็จะเป็นตามฉบับมนุษย์ที่เป็นสัตว์สังคมก็คืออยู่รวมกันเป็นกลุ่มและคาดว่าพวกเขาก็มีโครงสร้างสังคมที่ซับซ้อนไม่แพ้พวกเรามนุษย์ปัจจุบันเลยค่ะอย่างเช่นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ต่างๆอย่างการฝังคนตายหรือว่าการสร้างสรรค์ผลงานบนผนังถ้ำแต่ว่าแม้พวกเขาจะมีความฉลาดและการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมNeanderthalก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้วค่ะโดยในเรื่องของสาเหตุการสูญพันธุ์เดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีหลังนะคะทีนี้ทำไมเราถึงสนใจมนุษย์Neanderthalกันจังสนใจขนาดที่ว่าเอาไปเป็นมุกตลกของฝรั่งเลยอะนั่นก็เพราะว่าNeanderthalมีความสำคัญกับการศึกษาวิวัฒนาการของมนุษย์มากๆด้วยเหตุผลต่อไปนี้ค่ะหนึ่งเลยก็คือNeanderthalนั้นเป็นญาติที่ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดแล้วโดยพวกเรานั้นมีบรรพบุรุษร่วมกันตั้งแต่ประมาณ 500,000 ถึง 600,000 ปีที่แล้วค่ะข้อ2นี่น่าตื่นเต้นมากๆเลยก็คือNeanderthalนั้นยังมีชีวิตอยู่ในช่วงเดียวกับ Homo sapien เป็นพันๆปีเลยค่ะซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกเขาอาจจะเคยเจอกันด้วยก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนเป็นศัตรูหรือว่ามีการผสมพันธุ์กันข้ามสปีชีส์ก็เป็นได้ซึ่งการผสมพันธุ์ระหว่าง2สปีชีส์นี้ก็จะส่งผลต่อวิวัฒนาการของมนุษย์ปัจจุบันต่อมาค่ะข้อ3การศึกษาNeanderthalทำให้เราค้นพบอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการปรับตัวของมนุษย์โบราณต่อสภาพแวดล้อมต่างๆที่เป็นเรื่องการปรับตัวก็เพราะว่าในสมัยที่Neanderthalมีชีวิตอยู่อะค่ะเขาอาศัยอยู่ในแถบยูเรเชียที่มีอากาศหนาวมากๆค่ะคือคิดดูนะถ้าเราเป็นมนุษย์โบราณที่ไม่มีฮีเตอร์อะไรเนี่ยแล้วเราต้องอยู่ในอากาศแบบยุโรปอะเฮ้ยมันอยู่กันได้ยังไงอะนอกจากนี้การศึกษาNeanderthalก็ยังช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของมนุษย์ได้มากขึ้นรวมไปถึงเหตุผลว่าทำไมมนุษย์สปีชีส์หนึ่งถึงอยู่รอดในขณะที่อีกสปีชีส์ต้องสูญพันธุ์ไปจริงๆรวมๆแล้วหลักๆก็เป็นเรื่องการศึกษาวิวัฒนาการของมนุษย์ค่ะว่าแต่เราเป็นญาติที่ใกล้ชิดกันมากที่สุดใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเรามีความเหมือนหรือว่าความแตกต่างกันยังไงบ้างล่ะมาเริ่มที่ความเหมือนก่อนเลยแล้วกันค่ะข้อ1เลยเราเป็นมนุษย์เหมือนกันค่ะใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเซเปียนอย่างพวกเราหรือว่าNeanderthalอย่างพวกเราต่างก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเพราะว่าพวกเราอยู่ใน genus Homo ค่ะถ้าเขียนเป็นแผนผังวิวัฒนาการของมนุษย์ก็จะเห็นได้ว่าเราเป็นญาติที่ใกล้กันมากๆเลยข้อ2โครงสร้างสังคมจากหลักฐานทางโบราณคดีนะคะเราได้ค้นพบว่าทั้งNeanderthalและมนุษย์เซเปียนปัจจุบันเนี่ยต่างก็เป็นสัตว์สังคมอาศัยอยู่ในกลุ่มสังคมที่มีโครงสร้างซับซ้อนเหมือนกันค่ะข้อ3การสร้างเครื่องหมายเครื่องมือต่างๆทั้งNeanderthalและมนุษย์ปัจจุบันเรามีทักษะและความสามารถในการสร้างเครื่องมือต่างๆกันทั้งนั้นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นจากหินกระดูกไม้หรือว่าวัสดุอื่นๆซึ่งมนุษย์Neanderthalเนี่ยก็สร้างเครื่องมือพวกนั้นไว้สำหรับการออกล่าสัตว์การชำแหละเนื้อและกิจกรรมอื่นๆค่ะข้อ4ความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเราทั้งสองนะคะต่างก็มีความสามารถนี้เหมือนกันทำให้สามารถเอาตัวรอดในสภาพอากาศหลายรูปแบบได้ตั้งแต่ร้อนชื้นไปจนถึงหนาวเย็นเลยและข้อสุดท้ายภาษาและการสื่อสารค่ะซึ่งถึงแม้เราจะไม่มีหลักฐานชี้ชัดถึงภาษาที่Neanderthalใช้แต่จากการศึกษาโครงสร้างสมองของพวกเขาเนี่ยก็ทำให้พบว่าพวกเขามีความสามารถในการใช้ภาษาได้คล้ายๆกับพวกเราเลยดังนั้นมนุษย์Neanderthalน่าจะสื่อสารกันโดยใช้ทั้งภาษาพูดและก็ภาษากายค่ะดูความเหมือนไปแล้วทีนี้มาดูความต่างกันบ้างค่ะ1เลยก็คือโครงสร้างของร่างกายโดยที่มนุษย์Neanderthalเนี่ยจะมีร่างกายที่แตกต่างกับพวกเราอย่างชัดเจนอย่างเช่นร่างกายที่กำยำสูงใหญ่แขนขาที่ค่อนข้างสั้นสันคิ้วที่ยื่นออกมาอย่างชัดเจนและโพรงจมูกที่ใหญ่กว่าพวกเราเป็นต้นค่ะข้อ2เทคโนโลยีของเครื่องมือต่างๆของNeanderthalนั้นจะใช้หินเป็นหลักค่ะในขณะที่มนุษย์ปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้วัสดุที่หลากหลายมากกว่านั้น
รวมไปถึงการทำของปลายแหลมอย่างมีดหรือว่าหอกด้วยข้อ 3. การแสดงออกทางวัฒนธรรมซึ่งแม้ว่าทางมนุษย์เนียนเดอร์ทัลและเซเปียนจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะและสิ่งของทางสัญลักษณ์ต่างๆออกมาได้เนี่ยแต่ว่ามนุษย์ในปัจจุบันเราจะมีความซับซ้อนมากกว่าเนียนเดอร์ทัลค่ะโดยสำหรับเนียนเดอร์ทัลเนี่ยพวกเขาจะทำได้แค่อะไรที่ง่ายๆอย่างเช่นการฝังศพหรือว่าการทำเครื่องประดับอย่างเช่นที่ไซต์โบราณคดีที่เขาขุดเจอเนียนเดอร์ทัลกันที่จิบราลตาร์ซึ่งจิบราลตาร์เนี่ยเป็นเขตการปกครองของบริเตนอยู่ตรงสเปนนะคะก็ได้พบหลักฐานว่ามีการตัดปีกนกซึ่งบริเวณที่ถูกตัดไปมันไม่มีเนื้อค่ะฉะนั้นจึงแปลได้ว่าเนียนเดอร์ทัลเหล่านั้นไม่ได้ตัดปีกนกพวกนี้เพื่อเอาไปกินแต่เพื่อเอาไปทำอะไรบางอย่างซึ่งคาดกันว่าเอาไปทำเป็นเครื่องประดับเชิงสัญลักษณ์ค่ะอันนี้ก็เป็นการคาดเดาเมื่อลองเปรียบเทียบกับกลุ่มวัฒนธรรมอื่นๆอย่างเช่นอินเดียนแดงที่จะนำขนนกมาประดับเครื่องหัวแสดงถึงพลังและอำนาจค่ะและข้อสุดท้ายถิ่นที่อยู่เพราะว่าเนียนเดอร์ทัลนั้นอาศัยอยู่ในแถบยูเรเชียในขณะที่มนุษย์ปัจจุบันอย่างพวกเราชาวเซเปียนเนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากแถบแอฟริกาแล้วก็ค่อยๆขยายอาณาเขตพื้นที่ไปจนทั่วโลกค่ะถึงแม้ว่าจะมีส่วนที่เหมือนกันไม่น้อยแต่สุดท้ายเราก็มีส่วนต่างกันมากจนสามารถแยกได้เป็นญาติคนละสายค่ะแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีเรื่องน่าตื่นเต้นนั่นก็คือมีการค้นพบว่ามนุษย์ปัจจุบันยังคงมียีนของมนุษย์เนียนเดอร์ทัลค่ะซึ่งก็เป็นผลมาจากการผสมพันธุ์กันระหว่างเซเปียนและเนียนเดอร์ทัลในอดีตโอ้คอนเฟิร์มเขาว่าเขาเคยเจอกันและเมื่อศึกษายีนจากมนุษย์ปัจจุบันนอกแอฟริกาไปเรื่อยๆซึ่งที่เป็นนอกแอฟริกาก็เพราะว่าเขาเจอกันนอกแอฟริกาค่ะก็พบว่าบรรพบุรุษของพวกเขาล้วนมียีนเนียนเดอร์ทัลกัน 1-2% ทั้งนั้นเลยชัดเลยค่ะว่าการผสมพันธุ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่เซเปียนได้ย้ายถิ่นฐานออกจากแอฟริกาแล้วก็ไปเจอเนียนเดอร์ทัลที่แถบยูเรเชียข้างบนค่ะโดยการที่เราเจอยีนของเนียนเดอร์ทัลในมนุษย์ปัจจุบันนี้ก็ถือเป็นเรื่องดีเลยค่ะเพราะว่ามันส่งผลทำให้เราสามารถศึกษาวิวัฒนาการของมนุษย์ปัจจุบันได้ดีขึ้นลึกขึ้นโดยยีนของเนียนเดอร์ทัลก็ส่งผลต่อลักษณะต่างๆของมนุษย์ปัจจุบันหลายอย่างเลยค่ะเราจะยกตัวอย่างมาสัก 4-5 ข้อแล้วกันนะคะข้อแรกเลยเรื่องการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมด้วยความที่มนุษย์เนียนเดอร์ทัลนั้นอาศัยอยู่แถบยูเรเชียมาเป็นหมื่นปีก่อนที่เซเปียนจะย้ายขึ้นมาแน่นอนว่ายีนของพวกเขาก็จะต้องมีลักษณะต่างๆที่เป็นผลดีต่อการอยู่กับอากาศหนาวด้วยซึ่งนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้รับจากยีนของพวกเขาค่ะข้อ 2. ระบบภูมิคุ้มกันและโรคต่างๆระบบภูมิคุ้มกันของเนียนเดอร์ทัลเนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพเลยค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามนะมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงต่อโรคต่างๆด้วยค่ะอย่างเช่นโรคเบาหวานโรคลูปัสก็เป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังชนิดหนึ่งโรคโครนซึ่งก็เป็นโรคเกี่ยวกับการอักเสบเรื้อรังของลำไส้ส่วนล่างการเกิดริ่มเลือดอุดตันและโรคแพ้ภูมิตัวเองเป็นต้นค่ะซึ่งผลข้างเคียงด้านลบเหล่านี้ก็อาจถูกกระตุ้นจากการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตในช่วงหลายพันปีให้หลังมานี้ค่ะแถมเรื่องเซอร์ไพรส์ซ้ำสองอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับยีนของเนียนเดอร์ทัลนะคะคือเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมคะว่าการที่เราจะอาการหนักเบาแค่ไหนเวลาเป็นโควิดเนี่ยมันก็จะมีแฟกเตอร์หลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอายุสภาพร่างกายสุขภาพโดยรวมและที่เขาเพิ่งค้นพบกันค่ะก็คือยีนของเนียนเดอร์ทัลเนี่ยมันมีส่วนทำให้อาการโควิดมันหนักขึ้นด้วยค่ะไอ้บ้าเอ้ยข้อ 3. ลักษณะทางกายภาพซึ่งมันจะไม่ได้เด่นชัดแบบว่าชัดเลยว่าเฮ้ยหน้าตาแกเป็นอย่างเงี้ยแปลว่าบรรพบุรุษของแกเป็นเนียนเดอร์ทัลชัวร์ no คือยีนของเนียนเดอร์ทัลมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆในยีนจำนวนมากที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ค่ะเพียงแต่มันก็ยังมีส่วนในการแสดงออกอยู่บ้างตัวอย่างทางกายภาพนี้ก็ได้แก่สีผิวกับสีผมที่อ่อนบ้างเข้มบ้างซึ่งก็แปลว่ามนุษย์เนียนเดอร์ทัลเนี่ยก็มีสีผิวที่หลากหลายเช่นกันค่ะนอกจากนั้นก็จะมีลักษณะของโพรงจมูกส่วนสูงและก็รูปกระโหลกเป็นต้นค่ะและข้อสุดท้ายก็คือนิสัยการนอนอย่างที่เห็นกันนะคะว่าเพื่อนๆเราแต่ละคนก็มีนิสัยการนอนการตื่นที่ไม่เหมือนกันบางคนนอนดึกตื่นสายบางคนนอนเร็วตื่นเช้าซึ่งยีนของเนียนเดอร์ทัลที่ส่งผลต่อพวกเราในนิสัยการนอนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการเข้านอนเร็วและตื่นเช้าด้วยค่ะทุกอย่างก็ปกติป้าไม่ค่อยต่างจากพวกเราเท่าไหร่เลยแล้วทำไมเนียนเดอร์ทัลถึงสูญพันธุ์ล่ะพอเรื่องการสูญพันธุ์ของเนียนเดอร์ทัลเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนและยังคงเป็นที่ถกเถียงกันระหว่างนักวิชาการค่ะโดยเราสามารถบอกได้แค่ความเป็นไปได้5ข้อต่อไปนี้ข้อแรกเลยการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศค่ะ
ซึ่งในช่วงบั้นปลายของชีวิตเนี่ยเนเธอร์นั้นก็เกิดฤดูหนาววันยาวนานนับพันปีในแถบยุโรปตอนกลางซึ่งการที่มีฤดูหนาวที่ยาวนานขนาดนั้นนะคะย่อมส่งผลต่อการใช้ชีวิตและการกินอยู่ของสิ่งมีชีวิตจึงคาดว่านั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เนียนเดอร์ทัลสูญพันธุ์ไปในขณะที่ถิ่นที่อยู่ของโฮโมเซเปียนอย่างพวกเราเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบมากขนาดนั้นค่ะและเมื่อฤดูหนาวพันปีนั้นได้หมดไปเซเปียนก็ขยับขยายพื้นที่เข้ามาอยู่ในยุโรปแทนค่ะข้อ 2. เกิดการแข่งแย่งกันระหว่างเนียนเดอร์ทัลและเซเปียนเมื่อเซเปียนได้เดินทางออกจากทวีปแอฟริกาแล้วเข้าสู่ยูเรเชียแน่นอนค่ะว่าพวกเขาได้เจอกับเนียนเดอร์ทัลเจ้าถิ่นและเกิดการต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงอาหารและถิ่นที่อยู่กันค่ะในทฤษฎีนี้เนียนเดอร์ทัลได้พ่ายแพ้ไปและสูญพันธุ์ไปในที่สุดค่ะข้อ 3. ต่อจากข้อ 2 เลยก็คือระหว่างต่อสู้แย่งชิงกันเนี่ยเซเปียนดันฉลาดกว่าค่ะประดิษฐ์อาวุธต่างๆออกมาได้มีประสิทธิภาพมากกว่าก็เลยชนะเนียนเดอร์ทัลไปข้อ 4. การผสมพันธุ์ระหว่างเนียนเดอร์ทัลและเซเปียนค่ะอย่างที่รู้จากเราได้พูดไปแล้วนะคะว่า2สายพันธุ์เนี่ยได้มีการผสมพันธุ์ออกลูกมีหลานกันด้วยและเมื่อผสมกันไปนานๆเข้าก็เป็นไปได้ว่ามันทำให้ประชากรเนียนเดอร์ทัลแท้เนี่ยได้ลดน้อยลงจนกระทั่งหมดไปในที่สุดค่ะข้อสุดท้ายโรคติดต่อเป็นไปได้ว่าชาวเซเปียนได้ออกมาจากทวีปแอฟริกาพร้อมกับโรคบางอย่างที่พวกเขามีภูมิคุ้มกันแต่เนียนเดอร์ทัลไม่มีค่ะจึงทำให้พวกเขาติดโรคแล้วก็ตายกันทั่วหน้าแล้วก็สูญพันธุ์ไปตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับกรณีที่มีเผ่ามนุษย์โบราณตามเกาะต่างๆที่ไม่เคยติดต่อกับมนุษย์ปัจจุบันอย่างเราอย่างเช่นที่เกาะนอร์ทเซนติเนลซึ่งเดี๋ยววันหลังเราจะมาเจาะเรื่องของเกาะนี้กันนะคะซึ่งมนุษย์ปัจจุบันเราเนี่ยก็จะมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆอย่างเช่นโรคโควิดเป็นต้นถ้าเราไปปะปนกับมนุษย์โบราณที่อยู่อย่างตัดขาดจากโลกที่เกาะนั้นโดยไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาอาจจะแค่ติดหวัดแล้วก็ตายไปเลยก็เป็นไปได้ค่ะจาก5ตัวอย่างที่เรายกมานี้ไม่ได้แปลว่าเนียนเดอร์ทัลนั้นได้สูญพันธุ์ไปเพราะเหตุใดเหตุหนึ่งหรือว่าทั้งหมดนะคะอันนี้คือมันเป็นการคาดเดาของนักโบราณคดีและแน่นอนว่ามันจะต้องมีสาเหตุอื่นๆอีกมากมายที่พวกเราอาจจะยังไม่รู้และทั้งหมดก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสูญพันธุ์ทั้งสิ้นค่ะซึ่งนักโบราณคดีและนักวิชาการก็ต้องศึกษากันต่อไปค่ะไม่แน่นะคะในอนาคตก็อาจจะมีมนุษย์เผ่าพันธุ์อื่นๆมาแทนที่เซเปียนอย่างพวกเราก็ได้แล้วเขาก็อาจจะต้องมานั่งศึกษาอารยธรรมที่พวกเราทิ้งไว้เหมือนกันก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูแล้วก็กดติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ